ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้นจงมีแต่ความสุขกายสบายใจเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละทั้ง4ประการขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีพลานามัยสมบูรณ์มีความสุขนะคุณโยมก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆทั้งสิ้นนะคุณโยมก็ขอให้ญาติโยมนั้นร่ำรวยเงินทองนะคุณโยมเจริญพร